เกษตรกรเจ้าของไร่นาสวนผสมหรือใครที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำชุมชนฝนตกน้อยและมีพื้นที่พอสมควรขุดเลยครับสระทนแลนด์รู้อยู่กับน้ำขุดสระอย่างไรมีน้ำใช้ทั้งปีวิธีการก็คือเลือกพื้นที่ขุดสระให้เลือกบริเวณที่เป็นลุ่มต่ำของพื้นที่จำนวนอย่างน้อย1ไร่สังเกตง่ายๆว่าพื้นที่บริเวณนั้นจะมีกรวดถูกน้ำพัดไหลมารวมกันเจอแล้วปักหมุดขุดตรงนั้นเลยเพราะข้างล่างจะเป็นดินด่านเก็บน้ำได้ดีอย่าเลือกขุดสระที่เนินดินนะครับเพราะด้านล่างจะเป็นดินร่วนเก็บน้ำไม่อยู่น้ำจะซึมลงดินหมดส่วนความลึกของสระที่เหมาะสมควรอยู่ในระดับ 4-5 เมตรเพราะน้ำที่เก็บกักจะระเหยออกวันละ3มิลลิเมตรหน้าแล้ง7เดือนน้ำก็จะหายไปพอสมควรการขุดสระต้องขุดให้มีความลาดเอียงอัตรา1ต่อ1และให้มีตะพักป้องกันตะหลิ่งสุดในช่วงน้ำน้อยอย่ากองดินที่ขุดแล้วอยู่ใกล้สระมากเกินไปควรเว้นระยะห่างสัก 1-2 เมตรกันดินไหลลงสระควรเปิดทางให้น้ำหลากไหลลงสระด้วยไม่รอน้ำฝนตกลงสระอย่างเดียวนะครับรอบสระแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกยึดดินไว้รอบคันสระปลูกไม้ผลไม้ใช้สอยไม้ให้ร่มเงาที่ใช้น้ำน้อยแซมด้วยพืชผักสวนครัวถ้ามีหญ้าหรือว่าจะพืชขึ้นในช่วงแล้งไม่ต้องตัดบ่อยเพราะเขาจะช่วยคลุมดินลดการระเหยของน้ำในดินได้ดีสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยหรือไม่แน่ใจว่าจะขุดสระแบบไหนดีให้แบ่งพื้นที่ 30% ขุดสระเก็บน้ำโดยอาจขุดเป็นสระเดียวขุดหลายสระหรือขุดคลองไส้ไก่ร่วมด้วยก็ขอให้ขุดเหมือนหนองน้ำในธรรมชาติคือมีความลึกตื้นเพื่อให้สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์สามารถเติบโตได้